สวัสดีครับพี่ๆสาว YouTube ทุกคนนะครับผมนี่ก็มาติดตามกับทีมงานสายลั่นคือเก่าครับผมนะครับกับงานปั่นปั่นข้าวนะครับผมอันนี้เห็ดเป็นแปลงหน้าหวานนะครับผมนี่ครับวันนี้มา2 คันนะครับผมเนื้อที่กับ6 ไร่นะครับก็เลยให้มา2 คันนะครับผมส่วนคันผมกับจอดนะครับเพราะว่าถ้ามา3 คันกับหาร3นะครับผมอันนี้ปั่นไร่ละ300ก็เลย2 คันหารกันนะครับผมนี่ครับเม็ดเข้าอันนี้เพิ่นใช้เครื่องพ่นนะครับผมนี่ครับกับอกได้ว่าเฮ็ดที่นะครับผมกะห่างๆกันอยู่ครับเม็ดเข้าครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับผมนี่ครับอยู่กับน้องสายลั่นครับผมถ้ามาครบ3 คันนี้ลั่นทุ่งเลยครับผมวันนี้ส่วนเทอร์โบกับปั่นอีก1 แปลงนะครับผมครับผมวันนี้ก็ปั่นขึ้นมาแปลงสุดท้ายนะครับผมแต่ด้านฝนตกครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมฝนตกยังแห้งเลยครับผมบรรยากาศนะครับนี่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม
อดีเหนียวเลยครับผมอยู่ครับผม อันนี้มันเป็นตมนะครับผมโอ้ฟันออกเลยครับนี่นะครับผมเกิดจะเงินแต่ละบาทครับผมอุปสรรคครับผมก็ฝนตกอยังหนักเลยครับผมโอ้เน็ตใหญ่เลยครับผมมันนี่นะครับชีวิตต้องสู้ครับผมฝนตกแดดออกอะเหตุคือเอาครับผมอาชีพ